ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นว่าการโจมตีนะคะระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นครั้งแรกนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูประวัติศาสตร์ความเป็นปฏิปักษ์กันมาอย่างยาวนานจะเห็นว่ามีการโจมตีลับหลายครั้งหรือว่าที่เรียกว่าสงครามเงาทั้งทางบกทางทะเลทางอากาศแล้วก็ทางไซเบอร์ย้อนกลับไปนับตั้งแต่ปี 1979 ขณะที่โมฮัมเหม็ด เรซา ชาห์ผู้นำของอิหร่านซึ่งครั้งนั้นเนี่ยถือว่าอิสราเอลนั้นเป็นพันธมิตรตัวเขาเองถูกโค่นล้มจากอำนาจแล้วก็เลยเกิดระบอบประชาธิปไตยเกิดขึ้นใหม่อุดมการณ์ในครั้งนั้นที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของการต่อต้านอิสราเอลหรือว่าช่วงปี 1982 นะคะตอนนั้นเองอิสราเอลเนี่ยบุกไปที่เลบานอนแล้วก็หน่วยพิทักษ์การปฏิวัติของอิหร่านก็มีการทำงานร่วมกันกับชาวมุสลิมนิกายชีอะห์มีการก่อตั้งกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ทางการของอิสราเอลมองว่ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์นั้นถือเป็นศัตรูที่อันตรายที่สุดตามแนวชายแดนหรือว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยช่วงปี 1983 ขณะนั้นกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ได้มีการใช้ระเบิดเนี่ยฆ่าตัวตายในการขับไล่กองกำลังตะวันตกแล้วก็อิสราเอลออกจากเลบานอนช่วงปี 1992 ถึง 1994 ขณะที่อาร์เจนตินาแล้วก็อิสราเอลเนี่ยมีการกล่าวหาอิหร่านแล้วก็กลุ่มฮิซบอลเลาะห์ว่าอยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดฆ่าตัวตายที่สถานทูตอิสราเอลในอาร์เจนตินารวมไปถึงเหตุระเบิดของศูนย์กลางชาวยิวในอาร์เจนตินาด้วยนะคะส่วนปี 2002 ตอนนั้นมีการเปิดเผยเรื่องของอิหร่านเนี่ยเขามีโครงการในการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมแล้วก็ทางการของอิสราเอลนั้นก็มีความกังวลว่าอิหร่านเนี่ยกำลังพยายามในการสร้างอาวุธนิวเคลียร์จนทำให้ทางการอิสราเอลพยายามที่จะเรียกร้องให้มีการดำเนินการที่รุนแรงต่อทางการอิหร่านหรือว่าช่วงที่มีสงครามไซเบอร์ก็คือปี 2010 ตอนนั้นน่ะตัวที่เรียกว่า Stuxnet เป็นไวรัสคอมพิวเตอร์ที่เป็นอันตรายแล้วก็เชื่อว่าได้รับการพัฒนาจากสหรัฐอเมริกาและก็อิสราเอลเนี่ยถูกปล่อยเข้าไปโจมตีโรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียมที่ไซต์ดีเครียทานัสของอิหร่านถือว่าเป็นการโจมตีไซเบอร์ครั้งแรกนะคะที่มีการเปิดเผยต่อสาธารณะหรือว่าหลังจากนั้นมาก็จะเห็นว่าทางการของอิสราเอลเนี่ยมีการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางทหารของอิหร่านอย่างในซีเรียก็เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งจนล่าสุดปี 2022 ผู้นำของสหรัฐอเมริกาอย่างโจไบเดนกับผู้นำของอิสราเอลในคราวนั้นเนี่ยมีการลงนามในคำมั่นร่วมกันในการปฏิเสธอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านแล้วก็เป็นการแสดงความสามัคคีของพันธมิตรระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลในการต่อต้านอิหร่านด้วยค่ะครับในขณะที่มีการรายงานข่าวนะครับจากกลุ่มฮิซบอลเลาะห์บอกว่ากองทัพของอิสราเอลนั้นปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทำลายอาคารพาณิชย์ความสูง2 ชั้นในเมืองบาลเบกทางตะวันออกของเลบานอนและอยู่ไม่ห่างจากพรมแดนติดกับซีเรียเบื้องต้นนั้นไม่มีการยืนยันผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บนะครับเช่นเดียวขณะที่กองทัพอิสราเอลออกแถลงการว่ามีการส่งเครื่องบินรบไปโจมตีพื้นที่ดังกล่าวจริงเพื่อตอบโต้ที่กลุ่มฮิซบอลเลาะห์ยิงจรวดจากที่ราบสูงโกลันเพื่อโจมตีภาคเหนือของอิสราเอลเมื่อคืนวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่อิหร่านนั้นยิงขีปนาวุธและโดรนจำนวนมากเข้าโจมตีอิสราเอลส่วนอาคารหลังนั้นคือคลังแสงของอาวุธนะครับนั่นก็คือเหตุการณ์ล่าสุดก็กองทัพอิสราเอลและก็กองทัพกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นั้นก็มีการตอบโต้ไปมากันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างอินโดนีเซียกับอิสราเอลนะคะอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการรายงานข่าวเรื่องของการที่ทางการอินโดนีเซียนั้นเตรียมสถาปนาสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลเนื่องจากว่าอินโดนีเซียเนี่ยอยากที่จะมีการเข้าเป็นสมาชิกขององค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจแล้วก็การพัฒนาแล้วก็แหล่งข่าวเนี่ยมีการรายงานว่าทั้ง2ประเทศนั้นมีการเจรจาลับเป็นเวลากว่า3 เดือนในการบรรลุข้อตกลงร่วมกันแต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้นะคะอาจจะสวนทางเพราะว่าโฆษกกระทรวงการต่างประเทศอินโดนีเซียออกมาประกาศชัดเจนและพูดถึงจุดยืนของอินโดนีเซียที่มีต่อปาเลสไตน์ว่ายังคงเหมือนเดิมในการมอบการสนับสนุนให้กับทางด้านของรัฐปาเลสไตน์ขณะเดียวกันอินโดนีเซียยังยืนหยัดในการปกป้องสิทธิ์ไม่ได้มีแผนในการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลเนื่องจากว่าทางการอินโดนีเซียมองว่าณวันนี้อิสราเอลนั้นยังคงมีการโจมตีและก็ทำให้พี่น้องประชาชนชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาได้รับความเดือดร้อนค่ะจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยครับคุณผู้ชมครับคนที่ออกมาพูดถึงสถานการณ์นี้คนหนึ่งนั่นก็คือทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนกี้ผู้นำของยูเครนซึ่งตอนนี้เนี่ยยูเครนเองก็กำลังมีความขัดแย้งอยู่กับทางด้านรัสเซียแล้วก็ต้องบอกว่ายูเครนเองนั้นเนี่ยกำลังเรียกร้องการสนับสนุนจากชาติตะวันตกนะครับวโลดิเมียร์เซเลนกี้เนี่ยครับพอเขาเห็นนะครับทางด้านชาติตะวันตกไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเป็นทางด้านในส่วนของฝรั่งเศสหรือว่าอังกฤษเนี่ยครับรวมถึงจอร์แดนช่วยกันสกัดขีปนาวุธและโดรนของอิหร่านตอนที่ยิงเข้าไปโจมตีอิสราเอลเนี่ยนะวโลดิเมียร์เซเลนกี้นั้นเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแล้วก็โพสต์ข้อความลงบนแพลตฟอร์ม X เนี่ยในลักษณะที่น้อยอกน้อยใจนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยฮะ
ตอนนี้ยูเครนเนี่ยก็ต้องการความช่วยเหลือจากพันธมิตรแบบนี้นะไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเพียงแค่คำพูดเท่านั้นแต่ต้องการการกระทำที่จริงใจตอนนี้เนี่ยทางด้านเซเลนสกี้นั้นบอกในลักษณะที่บอกว่าท้องฟ้าของยูเครนนั้นก็เต็มไปด้วยโดรนเต็มไปด้วยขีปนาวุธแต่พันธมิตรนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้มาสนใจยูเครนเหมือนที่พันธมิตรเหล่านี้เนี่ยไปให้การช่วยเหลือกับทางด้านของอิสราเอลนะครับคือพูดในลักษณะที่บอกว่านี่แหละนะอิสราเอลนั้นเนี่ยได้รับการช่วยเหลือดูแลอย่างดีจากชาติต่างๆไม่เหมือนกับทางด้านยูเครนที่ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับกำลังว่าถูกทอดทิ้งเซเลนสกี้บอกว่าท้องฟ้ายูเครนนั้นเนี่ยไม่อาจปกป้องผ่านถ้อยคำโวหารเท่านั้นและในข้อเท็จจริงยูเครนกำลังเฝ้ารอแพ็กเกจการสนับสนุนที่สำคัญอย่างยิ่งหลายเดือนแล้วข้อเท็จจริงคือเรายังต้องรอการโหวตในสภาคองเกรสสักขีพยานในข้อเท็จจริงก็คือความมั่นใจของพวกก่อการร้ายมีมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาไม่ควรปล่อยให้สูญเปล่าไปมากกว่านี้นะครับในขณะที่ทางด้านฝั่งของไมค์จอนสันประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐออกมาระบุเมื่อวานนี้ครับว่าเขาจะพยายามเนี่ยผ่านแพ็กเกจการช่วยเหลืออิสราเอลแต่ไม่ได้พูดถึงแพ็กเกจการช่วยเหลือยูเครนแต่อย่างใดครับนั่นก็คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่ทางด้านดามิโตรคูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์แห่งรัฐนะครับเมื่อวานนี้บอกว่าเรากำลังเดินหน้าเจรจาเพื่อให้ได้มาซึ่งระบบแพทริออตเพิ่มเติมแต่เขาแสดงความผิดหวังเกี่ยวกับความล่าช้าในการส่งมอบยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนครับแน่นอนนะคะเรื่องของความช่วยเหลือทางทหารจากชาติตะวันตกวันนี้เองเนี่ยทำให้ยูเครนอาจจะไร้เรื่องของการป้องกันการโจมตีทางอากาศจากการเปิดเผยของพลเอกโอเลกซานเดอร์ซินสกี้ผู้บัญชาการกองทัพยูเครนมีการเตือนเลยบอกว่าณตอนนี้สถานการณ์สู้รบในภาคตะวันออกของยูเครนเองเนี่ยกำลังมีปัญหาแล้วก็เกิดความตึงเครียดและยังมองได้ว่าถ้าเกิดว่าเข้าสู่ฤดูร้อนเมื่อไหร่หรือว่าอากาศมันอบอุ่นลงเมื่อไหร่อันนี้แหละอาจจะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้รัสเซียนั้นเข้าถึงเรื่องของรถถังมากขึ้นแล้วก็ทำให้รัสเซียนั้นมียุทธวิธีในการรุกคืบมากขึ้นโดยเฉพาะณตอนนี้ที่เกิดความกังวลใจก็คือการควบคุมหมู่บ้านโบนาดิฟกาที่อยู่ทางตะวันออกของเมืองบักมุดนะคะขณะเดียวกันยังมีการพยายามเข้าถึงเมืองคาซิฟยาซึ่งตรงนี้เป็นฐานที่มั่นสำคัญของยูเครนในตะวันออกส่วนเรื่องของการช่วยเหลือจากทางด้านของชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่มันชะลอตัวลงแบบนี้ทำให้ยูเครนไร้การป้องกันการโจมตีทางอากาศหรือแม้กระทั่งการระดมการโจมตีอย่างหนักในสนามรบและขณะเดียวกันถ้าวันนี้เองเนี่ยยูเครนไม่ได้มีอาวุธชุดใหม่จากความช่วยเหลือของชาติตะวันตกโอกาสที่จะชนะรัสเซียนั้นเป็นไปได้ยากมากเพราะว่าณวันนี้เองเนี่ยทางด้านของสภาสหรัฐอเมริกาก็ยังไม่ได้มีการเปิดอภิปรายเรื่องของร่างกฎหมายช่วยเหลือยูเครนเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะพูดคุยแล้วก็เห็นพ้องไม่ตรงกันด้วยค่ะครับดังนั้นเนี่ยครับสิ่งที่สอดคล้องกับทางด้านผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนออกมาพูดก็คือทางด้านพลเอกอเล็กซานเดอร์เซียสกี้นั้นเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้สถานการณ์แนวหน้านั้นอยู่ในความยากลำบากล่าสุดนั้นเนี่ยครับนายพลเซอร์ริชาร์ดบารอนครับซึ่งคนนี้เป็นอดีตผู้บัญชาการกองบัญชาการร่วมแห่งอังกฤษนะครับก็บอกว่าตอนนี้ความเสี่ยงร้ายแรงที่สุดของยูเครนนั้นก็คือพวกเขากำลังจะพ่ายแพ้สงครามแล้วก็บอกว่าน่าจะภายในปีนี้นะครับเขาบอกว่ายูเครนนั้นอาจรู้สึกว่าไม่สามารถเอาชนะได้และถึงจุดนั้นทำไมผู้คนถึงอยากจะต่อสู้และตายต่อไปเพื่อปกป้องผู้ที่ไม่สามารถปกป้องได้อีกหรือแต่ณขณะนี้ยูเครนนั้นยังไม่ถึงจุดนั้นแต่เขาบอกว่ากองกำลังยูเครนนั้นเนี่ยตอนนี้มันเหลือสัพพะกำลังน้อยมากไม่ว่าเรื่องของเครื่องกระสุนกองกำลังและระบบป้องกันภัยทางอากาศรวมถึงการตอบโต้ปีที่แล้วก็ล้มเหลวในการขับไล่รัสเซียออกจากพื้นที่ที่ยึดครองเอาไว้และตอนนี้รัสเซียนั้นเตรียมพร้อมสำหรับการรุกในช่วงฤดูร้อนส่วนลักษณะกลยุทธ์ที่เป็นไปได้บารอนบอกว่ารูปแบบการรุกของรัสเซียที่กำลังเกิดขึ้นค่อนข้างชัดเจนเราเห็นรัสเซียรุกโจมตีแนวหน้าโดยใช้ประโยชน์จากปืนใหญ่กระสุนปืนที่มากกว่ายูเครนเนี่ยอัตรา5-1และการเสริมกำลังด้วยการใช้อาวุธชนิดใหม่รวมถึงระเบิดร่อนอย่าง FAB ซึ่งมันเคยเป็นระเบิดโง่แต่วันนี้เนี่ยครับทางด้านในส่วนของรัสเซียนั้นเนี่ยเอาระเบิดยุคสหภาพโซเวียตนั้นเนี่ยมาเสริมระบบนำทางด้วยระบบ GPS ทำให้ระเบิดแรงดันสูงเหล่านี้เนี่ยครับมันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ตรงเป้าหมายมากยิ่งขึ้นปัญหาของยูเครนก็คือว่าพวกเขาไม่รู้เลยว่ารัสเซียนั้นจะมุ่งเป้าไปที่ใดและพวกเขาต้องวิ่งตามไปป้องกันให้ทันเหมือนกับปีที่ผ่านมารัสเซียรู้แน่ชัดว่ายูเครนมีแนวโน้มจะโจมตีที่ใดคือบริเวณซาปอริเซียไปยังทะเลอาซอฟพวกเขาก็วางแผนตามนั้นและขัดขวางการรุกคืบของยูเครนได้สำเร็จในขณะที่ทางด้านดร.แจ็ควัตลิงนักวิจัยอาวุโสด้านการสงครามภาคพื้นดินนะครับก็บอกว่าหนึ่งในความท้าทายที่ยูเครนมีก็คือว่ารัสเซียสามารถเลือกได้ว่าจะส่งกองกำลังเนี่ยไปที่ใดมันเป็นแนวหน้าที่มีระยะทางยาวมากและยูเครนจำเป็นต้องสามารถป้องกันให้ได้ทั้งหมดซึ่งแน่นอนว่ายูเครนนั้นทำไม่ได้และเบื้องต้นยังไม่ทราบชัดเจนว่ารัสเซียนั้นจะกำหนดทิศทางของการโจมตีไปทางใดบ้าง
เป็นไปได้ที่จะแบ่งตัวเลือกต่างๆ ออกเป็น3ตำแหน่งนั่นก็คือคาคีฟภูมิภาคดอนบาสและก็ซาปอริเซียดรวัตลิงนั้นบอกว่าคาคีฟเนี่ยมีความเสี่ยงอย่างแน่นอนในฐานะเมืองใหญ่อันดับ2ของยูเครนและตั้งอยู่กับชายแดนรัสเซียคาคีฟจึงเป็นเป้าหมายที่น่าดึงดูดสำหรับกองทัพรัสเซียขณะที่คาคีฟยังคงถูกโจมตีทุกวันด้วยขีปนาวุธของรัสเซียโดยที่ยูเครนนั้นไม่สามารถป้องกันภัยทางอากาศได้เพียงแต่ป้องกันโดรนเท่านั้นขีปนาวุธร่อนและขีปนาวุธที่มุ่งมานั้นก็เข้าทำลายเป้าหมายอย่างชัดเจนซึ่งนักวิเคราะห์มองว่ายูเครนนั้นยังจะคงดำรงอยู่ได้แม้คาคีฟต้องล่มสลายแต่มันจะเป็นหายนะต่อขวัญและกำลังใจและเศรษฐกิจซึ่งอาจนำไปสู่การยอมแพ้ในที่สุดครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ